โอ้โหอากาศนี้นะเราแบบเพลงแบบนี้ด้วยนะขอเบียร์สักกระป๋องหนึ่งโอ้ ฮะหนีไปวิ่งจีบโชว์ ยพี่แบบไม่ได้ไหวแล้วครับเป็นโดนนี่หนูนาอะไร แล้วแบ๊บ หนูนาน่าจะไปแช่ขาอยู่เห็นพี่อ้อมบอก หนูจะ น่าจะอยู่ข้างหลังมั้ง ไปตามพี่อ้อมกันเลยกัน อยู่ไหนวะ ไปเจอพี่อ้อมจะนั่งนี่แถวนี้ปะ ก็คงอยู่แถวนี้ละมั้งนะเห็นบูธอะไรข้างหลังนี่แหละคนแม่งเยอะอยู่นะ คนเยอะคนวิ่ง10เยอะมาก 1,200อะเธอฟันรันก็2,400เข้าไปแล้ว เจอเราอีก600เป็น3,000โอ้ยนม ฮัลโหล ถึงหลังเข้าเส้นมาแล้วเนี่ย มีฮันเด็ดพัดอยู่ข้างหน้า เธออยู่ตรงไหนอะวะใช่หันข้างไหนแล้วนมเปรี้ยว พี่เก่งให้ด้วย พี่เก่ง เป็นเลยนะ พี่นะ ก็สวัสดีอีก สับปะรดอร่อยนะ จากวิธีการ กินหรือยังกินแล้วใช่ไหม ยัง ก็เหลือแต่ ฮะ ยังไม่ได้กินเลยเลย เอา แต่ กิน เราเคยซื้อไปกินแล้วไง ท่านนะครับก็มาพักผ่อนการรับประทานอาหารนะครับเพื่อจะลดความล้าที่วิ่งนะครับและอยากจะเที่ยวไหนอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ เราในฐานะนะครับสมาคมการท่องเที่ยวสระบุรีนะครับก็จะแนะนำท่านให้มีสถานที่ท่องเที่ยว วิ่ง นะครับ 10 วันนี้เราถือว่าบรรยากาศ หนูนา ยอดเยี่ยมมากนะครับสติบุตรของเราเลยนะครับพยาบาลไม่ทำงานเลยนะครับเพราะว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ถือว่าเรารู้ร่วม แมวไงแมว เราได้รับการสนับสนุนมากมายนะ ไม่ใช่วัวไงไม่ใช่วัว อ๋อเหรอ นะครับจากบริษัทที่ งงไงที่นี่ สระบุรีเลยนะครับ ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ และ